รรู้บ้างว่าพอสลันสักเยอะขนาดนี้ฮะ ทุกคนแม่งแบบใช่เหรอวะใช่พอ ใช้ไอ้เข็มได้เย็บผ้ามัดกับไม้เสียบลูกชิ้นแล้วก็หมึกจีนตัดเองอันเนี้ยผมเป็นเทวดาแล้วก็ไม่อยากเป็นเทวดาแล้วนานมากเลยนะการ์ตูนสักนานครับสีข้างเป็นเจ็บมากใช่แล้วผมก็ต้องนอนท่านี้กลับบ้านเป็นตะคริวอีก นี่คือพระเอกในดวงใจของคุณนะที่กำลังเล่าอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่เฮลมากเลยอ่ะสวัสดีครับชาวทูบราเตอร์สักแต่พูดวันนี้ดูซิว่าอยู่ที่ไหนกันนี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะไม่เคยมาถ่ายคลิปที่กองละครมาก่อนเลยคือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยผมว่าน่าจะมีสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยผมเจอพระเอกช่องอยู่คนหนึ่งตอนนั้นแบบก็เรียกว่าเป็นคลื่นลูกใหม่เลยผมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์น้องเขาแล้วเขามาสะกิดผมบอกพี่ผมมีรอยสักเต็มหลังเลยนะผมก็ตกใจมากเฮ้ยจริงหรือเปล่าคือหน้าตาเขาอะเป็นเด็กแบบตอนนั้นแบบดูสำอางมากๆเลยแล้วเขาบอกพี่ผมมีรอยสักเต็มหลังเลยแต่เราก็ไม่มีโอกาสได้สัมภาษณ์กันนะเพราะต้องยอมรับว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยการที่เป็นพระเอกดังคนหนึ่งเนี่ยกับการที่ต้องมายอมรับว่าตัวเองมีรอยสักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยแต่วันนี้มีโอกาสแล้วเพราะว่าผู้จัดกองละครเนี่ยใจดีมากเป็นเพื่อนกับภรรยาผมเจพีทเนี่ยแหละก็เลยอนุญาตให้เราเนี่ยมาสัมภาษณ์น้องเขาในกองละครนี้เขาบอกว่าแม่ครัวคนนี้เนี่ยสวยที่สุดละในทุกๆกองเนี่ยต้องแม่ครัวคนนี้สวัสดีครับเป็นแม่ครัวไปแล้วเหรอมาหันไม่เป็นเลย สักถือนี่น้องขวัญสวัสดีค่ะนะฮะผู้จัดอย่างที่เราทราบวันดีเคยเห็นอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดช่อง7เนี่ยต้องน้องขวัญเลยแล้ววันนี้มาบุกกองสุภาพบุรุษเขาดินชาวดินสุภาพบุรุษชาวดินถ้าเกิดบอกแค่นี้น่าจะพอรู้แล้วล่ะว่าพระเอกนะฮะของภาพบุรุษชาวดินเนี่ยคือใครแต่เดี๋ยวจะไปลุยกันวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เขาปิดกล้องด้วยใช่วันนี้เราปิดกล้องเลยนึกว่าจะมาเป็นนักแสดงรับเชิญปกติก็เล่นอยู่ช่อง7นี้ใช่ไหมคะก็ใช่ฮะพูดไม่ถูกปกติก็คือเปิดแล้วก็ตายในตอนเลยทีเดียวจบคิวไม่มีคิวไม่มีหรอกแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือปกติเวลาเขาให้ผมไปรับเชิญเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ต้องเป็นหัวหน้าแก๊งในคุกบ้างแหละหรือไม่ก็หัวหน้าโจรแล้วผมไม่เข้าใจทำไมผมต้องตายด้วยคือเปิดแล้วก็ตายในตอนไม่นึกว่าพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ไม่ได้เป็นคนดีบ้างแบบว่าที่ไม่ใช่โจรแบบคุกอะไรอย่างเงี้ยงั้นเลยจะไปพาไปเข้ามาปุ๊บก็อาจจะเจอนักแสดงกำลังแต่งตัวสวัสดีครับผมบอกแล้วว่าสาวๆเยอะสวัสดีนะสวัสดีครับคือตอนนี้ไม่สนใจเลยนะฮะพระเอกที่เราจะมาคุยด้วยในเรื่องของรอยสักเนี่ยเราสนใจนักแสดงสาวคนอื่นซะมากกว่านั่นพอสรัตน์เย้เดี๋ยวมาคุยกับพอกันนะครับแต่เดี๋ยวรอเขาแต่งหน้าเสร็จก่อนเดี๋ยวนี้พาตะลุยกองดูจุดได้เดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อนนะคะนี่น้องๆเขาก็นี่คนนี้คุ้นๆไหมฮะคุ้นนะคะก็น้องๆนักแสดงก็จะอยู่กันแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้ากันห้องนี้สวัสดีครับพี่ออนโทษทีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะก็ข้างในมันจะเป็นสตูที่เขาทำเป็นโรงพยาบาลใช่ไหมใช่ต่างๆอันนี้บอกแล้วเข้ามาเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยเหมือนเป็นโรงพยาบาลจริงเนาะเดี๋ยวเราไปคุยกับพระเอกเราดีกว่าได้เลยครับผมคุณพอสรัตน์น่าจะพร้อมแล้วแหละแต่งหน้าแต่งตาทำผมเรียบร้อยนะโอเคไปวันนี้เช้าหน่อยไหมคะครับที่อย่างที่บอกไปย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วไปเจอพอสในงานอีเวนต์แล้วพอสก็บอกเฮ้ยพี่ผมก็มีรอยสักเหมือนกันนะแต่ผมบอกใครไม่ได้จริงๆคือถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยการเป็นพระเอกช่องเนี่ยแล้วคุณมีรอยสักเนี่ยก็ต้องยอมรับนะมันอาจจะเป็นสิ่งที่สังคมเขาบอกมันไม่ควรใช่ครับผมพระเอกต้องดูดีต้องแบบสะอาดใช่ป่ะแต่ว่าด้วย10 ปีแล้วอ่ะตอนนี้มุมมองมันก็เปลี่ยนไปถูกต้องนะคนมันก็เห็นว่ารอยสักก็คือศิลปะใช่ครับผม10 ปีที่แล้วรอยสักรอยแรกของพอสักอะไรรอยสักรอยแรกนะที่หลังไอ้มังกรทั้งหลังอันนั้นอันแรกโอ้ยคุณแม่งสุดยอด
คือปกติแล้วอย่างผมเองเวลาผมเริ่มสักเนี่ยผมก็จะเริ่มสักจากเล็กๆก่อน ฮะ ยอมรับนะตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่เฮ้ยแปลว่าคุณนี่อินมากนะคุณสักมังกรทั้งหลังไอ้ความคิด อ๋อมันมีอันแรกก่อน อันแรกเป็นที่นิ้วแต่มันแย่มาก ไอ้ตรงนี้ป่ะ อันเนี้ยเหรอ อันนี้เป็นลบอยู่ อ๋อเหรอ ใช่ แล้วตอน ตอนแรกเป็นรูปหัวใจ ตอนนี้กลายเป็นเลข3 ใช่ครับผมสักเองอันเนี้ย เอ้ยเดี๋ยวเล่าดิทำไมตอนนั้นเป็นไงตอนนั้นเป็นไง เด็กไงประมาณ10 กว่า 13 เออ เด็กต่างจังหวัดไง โอ้โหแม่งเฮลอ่ะ แล้วใช้ไอ้เข็มได้เย็บผ้า มัดกับไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็หมึกจีน เชี่ย สักเองอันเนี้ยแล้วมันแย่มากเลยลบอยู่ลบยากมาก ลบไม่ออก โอ้โห ใช่ เหรอ แล้วตอนหลังมาก็เลยไปร้านเลยไปสักข้างหลัง สักตอนปิดเทอมม.3 ประมาณ 14 ข้างหลังอะ เฮ้ยนี่ผมว่าน้อยคนมากที่จะรู้นะ คือ อันนี้ ไอตอนแรกเนี่ยมังกรเนี่ยก็ทำใจเซอร์ไพรส์ไว้จุดหนึ่งอะนะว่าทำไมถึงสักนี่คือคุณแม่งสักเอง สักเอง โคตรเจ็บเลย แล้วทำนี่ก็คือเป็นรูปแล้วคือเสร็จเป็นรูปหัวใจเลยอะ เสร็จเป็นรูปหัวใจ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่เต็มพื้นที่เท่านั้นเอง เบี้ยว แล้วทำไมตอนนั้นถึงคิดยังไง เราคิดไงเราถึงเฮ้ยอยากลองสักว่ะอยากลอง ๆ สั ไม่ ก เล เอย งว่ะ คือเราชอบศิลปะอยู่แล้ว ชอบรอยสักมากๆตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างงี้เด็กๆก็มีแบบว่าสักของแต่เป็นสักน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแต่มีสักน้ำมัน สักน้ำมัน ก่อนมังกรนี่มีน้ำมันก่อน มีน้ำมันก่อน แล้วเป็นไงบ้างสักน้ำมันเป็นไงบ้าง ก็โอเคฮะสักน้ำมัน มีความรู้สึกว่าชีวิตเราเปลี่ยนไหมก่อนสักกับหลังสัก ไม่แน่ใจนะ ก็ส่วนหนึ่งด้วยมันด้วยความสังคมรอบข้างเพื่อนด้วย เพื่อนมันสัก ไอตอนที่ไปสักน้ำมันอะคาถาที่เราลงอะเราลงคาถาอะไรเมตตามหานิยมคงกระพันหรือว่าอะ เย ไร อะมากตอนสักน้ำมันอ่ะครบเลย จริงว่า ใช่ตอนสักน้ำมันมีแบบว่า9 ยอดใช่ไหม 9 ยอดลิงลม5 พระองค์หนุมานเชิญคงปลาไหลเผือก เฮ้ย ฤาษีตาไฟ ครบ เต็มเลย ไม่แล้วคือณตอนนั้นเราคิดไหมว่า ผมไม่รู้ว่าที่คุณสักอะคุณต้องปฏิบัติหรือเปล่า ตอนนั้นเรา ด้วยส่วนหนึ่งฮะบางทีเขาก็มีแค่ห้ามส่วนใหญ่คือห้ามให้ผู้หญิงเล่นหัวกับห้ามเดินลอดใต้สะพานตาเดียว ห้ามเดินลอดใต้ราวผ้าอะไรพวกนี้ สะพานตาเดียวคืออะไรฮะสำหรับใครที่อาจจะไม่ สะ รู้ พานที่เป็นสะพานเล็กๆอ่ะ โอเคสะพานลอยไม่เป็นไรตามถนนไม่เป็นไรคือสมัยก่อนนะมันคงมีไอสะพานอย่างนี้แหละไอสะพานตาเดียวเนี่ยแหละ สะพานต่างจังหวัดอะสะพานข้ามแยกนิดๆหน่อยๆเล็กๆอะไรอย่างนี้ แล้วทุกวันนี้ก็ยังห้ามอยู่ป่ะถ้าเอาจริง ๆ แล้วอะ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยแล้วอะ อืม สมัยก่อนมันเด็กๆไงมันแบบเฮ้ย อืม ต่างจังหวัดนะ อืม ใช่ โอ้โหคุณแม่งครบจริงว่ะ สักน้ำมันแม่งมีทุก ครบ คือมีทุกอย่างเท่าที่เราคิดว่าเอ๊ะเราชอบแล้วเราก็ ใช่เราชอบ แต่ไม่เห็นเลยคือเป็นน้ำมันแบบ เป็นน้ำมัน มองไม่เห็น ป็ำ เล หมด ย ใช่ อ่ะแล้วเสร็จปุ๊บคุณก็มาสักมังกร มาสักมังกรที่หลัง คิดยังไงถึงสักใหญ่ขนาดนี้นะตอนนั้นนะ คือตอนแรกในกลุ่มเพื่อนอะเด็กๆกันอยู่ เออ มันก็มีคนมาสักเล็ก ๆ เพื่อนมันสักมาแล้วเฮ้ย เออ ต้องไปสักเฮ้ยอยากสักบ้างว่ะ เออ ไปสักดีกว่า เออ ไปขอแม่ก่อน ขอแม่ด้วย ขอแม่ แล้วแม่ให้ป่ะ ไม่ให้ดิ ขอพ่อก่อน เออ ขอพ่อ เออ บอก เออ เฮ้ยป้าอยากสักอะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ 14 14คุณกล้าไปขอคุณพ่อคุณแม่ไม่ ใช่ สัก ใช่ เลยนะ ใช่ เอ เพราะ อ พ่อสักหัวไง อ๋อ สักของ โอเค พ่อสัก โอเค พ่อก็บอกว่าเฮ้ยสักเลยแต่ป้าบอกว่าให้ไปขอแม่เอง อ๋อขอแม่อยู่2 อาทิตย์อะ เออ คุณแม่ขอสักหน่อย เออ ไม่ได้ เออ ขอสักหน่อยไม่ได้พูดทุกวันอะจนแม่ให้บอกแม่ว่าเนี่ยสักแค่เนี้ยฝ่ามือเดียว เออ หลังนี่แหละตอนแรกกะจะไปสักแค่นี้แหละสักฝ่ามือเดียว เออ พอไปถึงร้านปุ๊บแม่ไหนๆก็สักแล้ว สักแม่งเลยแล้วกัน เฮ้ย อันนี้คือผมมองนะเด็กก็ส่วนหนึ่งนะ ตอน 14 เนี่ย แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย 14 คุณก็ขอแม่ บ้านคุณนี้แม่งโคตรใจเลยว่ะ ใจดี แต่จริง ๆ แม่เขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เอก่อน คงไม่มีใครชอบหรอก แล้วคุณก็เพิ่งอายุ 14 อ่ะ แล้วขอสักฝ่ามือเดียว เออ แล้วไอ้ที่หลังเนี่ยพอสักทีเดียวเสร็จสักประมาณ12 ชั่วโมงอะสักนานมากสักตั้งแต่ นี่คือพระเอกในดวงใจของคุณนะ ที่กำลังเล่าอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่เฮลมากเลยอ่ะ ทั้งหมดสักเนี่ย12 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง ที่หลังของคุณ ใช่ จำได้ไหมตอนนั้นจ่ายตังค์มาเท่าไหร่ ไม่แพงตอนนั้นข้างหลังสักประมาณ 6,000 เองต่างจังหวัด เหรอ 6,000 แล้วเลือกช่างอ่ะ ตอนนั้นช่างก็เป็นแบบช่างรุ่นพี่เลยเพิ่งสักมาใหม่ๆเลย แต่อันหลังอันเนี้ยคือไปสักทับมาใหม่แล้ว อ๋อ ใช่แต่อันเก่าก็เท่านี้ เออ อันเก่า ทำให้มันสวยขึ้น อั อ่ะ นเก่ามันไม่มีแบ็คกราวด์ ก็เป็นลงแบ็คกราวด์เพิ่มแค่นั้นเอง แต่คือมังกรตัวเดิม มังกรตัวเดิม ไม่ได้ ครับ แตะเลย ไม่ได้แตะ คือพอ
อสนี่แปลว่าคุณสักมาเนี่ยณตอนนั้นผมว่ามันคือความชอบอารมณ์ล้วนๆเลยนะ อารมณ์ล้วนๆชอบ คือเราไม่ได้มองโอ้โหแม่งจะต้องเป็นมังกรที่แม่งสวยมากจะต้องเป็นแบ็กกราวด์ที่แม่งสุดๆแต่คือเราชอบ ชอบครับผม เฮ้ยนี่แม่งตัวจริง แล้วตอนไปสักบอกแม่ว่าฝ่ามือเดียว พอสักเสร็จกลับไปบ้านปุ๊บแม่บอกไหนดูสิเปิดมาครึ่งหลัง แม่บอกโอ้โหแม่ด่ายับเลยบอกสักมาได้ยังไงผมสักฝ่ามือเดียวก็เลยบอกแม่ก็นี่ไงฝ่ามือ เต็มหลังเลย เฮ้ยสุดว่ะพอไอ้มังกรเนี่ยตอนนั้นทำไมต้องเป็นมังกรคือชอบฟิลแบบยากุซ่าชอบฟิลญี่ปุ่นก็เลยก็มังกรมันก็พรีเซนต์ของความเป็นญี่ปุ่นความรู้สึกของเราณตอนนั้นนะตอนนี้คุณมาที่แขนด้วยมาที่อกตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยใช่ทำตรงนี้อะไรอ่ะตรงนี้ก็เป็นญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ตรงเนี้ยที่จริงมันมีของสักของไว้สักของคือสักยันอักขระไว้ตรงอกแล้วทำไมเราไปทับอ่ะสักทับมันรู้สึกมันไม่เข้ากัน คือไม่เกี่ยวกับเรื่องว่าเมตตาเหมือนคือมันไม่เข้ากับศิลปะในร่างกายของเราก็เลยไปทับใช่ไปทับแล้วทำไมเป็นหน้ากากเนี่ยฮะมันต้องทับเป็นหน้ายักษ์ไงเพราะไม่งั้นทับไม่มิดก็เลยต้องให้มันดูทึบหน่อยอะไรอย่างนี้ก็แล้วก็ต่อไปข้างหลังใช่นี่ต่อกันเดียวกันเฮ้ยรุ่นพี่คุณนี้เขาสักโอเคเลยนะข้างหลังนี่พี่ยิ่งยังเติร์กยิ่งยังเติร์กเป็นคนทำใช่อันนี้โอเคอันนี้ Inception Inception ใช่นี่ Inception พอโตขึ้นมาคุณก็เริ่มมีการลงทุนหน่อยในเรื่องของการสักเนี่ยแต่มีแพงก็เป็นการ์ตูนไงมีมิสเตอร์การ์ตูนข้างนี้มีมิสเตอร์การ์ตูนด้วยอันนึงแล้วอยู่ดีคุณไปได้คิวได้ไงอ่ะก็ตอนนั้นอยู่กับพวกพี่แท็พี่ก้องกระลุนแล้วเขาก็การ์ตูนมาพอดีก็เลยบอกมันเหลือซีทนั่ง4 คนก็เลยเฮ้ยพี่ก้องก็บิ้วไงมึงต้องสักการ์ตูนเพราะต้องมีสักลายหนึ่งขอดูหน่อยได้ป่ะการ์ตูนเหรอนี่เลยเหรออันนี้มิสเตอร์การ์ตูนทำไมถึงสักลายนี้มันเป็นตัวผมเองเห็นไหมว่ามีรอยสักคุณด้วยนี่ว่าเนี่ยแล้วคุณเป็นอะไรเป็นแองเจิลเหรอ I walk where my destiny walk reference I walk where my destiny walk ผมเป็นเทวดาแล้วก็ไม่อยากเป็นเทวดาแล้วจะถอดปีกขึ้นไปสู่แสงสว่างด้วยตัวเองนี่ มี reference สักกี่ชั่วโมงอันนี้โอ้โหการ์ตูนก็นานการ์ตูนสัก6 โมงเสร็จตี 1อ่ะลายนี้เหรอใช่แล้วการ์ตูนสักช้าไงเขาแก่แล้วล่ะจ่ายเท่าไหร่200,000 กว่าอันเนี้ยอันเนี้ยแพงโอ้โหเฮ้ยเขาสักนานมากเลยนะการ์ตูนสักนานครับฟิลอะการ์ตูนอะอย่างนี้ถามหน่อยใช้เวลาเยอะขนาดนี้ว่าปกติพอการ์ตูนวิธีเขาเรียกโปรเซสของเขาแล้วกันเนาะเวลาเขาสักเขาเริ่มลงปุ๊บใช้เวลานานขนาดนี้คือเขาไงสักไปปุ๊บเดี๋ยวก็ไปนั่งกินกาแฟคุยส่วนใหญ่จะเปิดหนังดูแล้วก็สักเราสักแป๊บนึงแล้วก็ดูการ์ตูนก็ดูหนังแล้วหัวเราะแล้วก็ดูสนุกหนังสนุกแล้วสักต่อนี่แหละมันช้าตรงนี้แหละจริงดิเดี๋ยวสักแป๊บนึงเราไปนี่มีบล็อกสูบบุหรี่ออกไปข้างนอกไปทำนู่นทำนี่แล้วกลับมาสักอีกโอ้ยอันนี้คือผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยการ์ตูนสักช้าฮะแล้วเวลาเขาสักเริ่มมองไม่เห็นแล้วการ์ตูนจะใช้เหมือนกระจกแบบทำหน้าทำคลินิกอะที่เป็นแว่นขยายอะต้องขยายคือมองไม่เริ่มมองไม่ค่อยเห็นแล้วอะไรนะการ์ตูนสักช้าแล้วก็อันนี้ก็เสร็จไม่ครบด้วยการ์ตูนน่ะเขาจะสักให้รอบเดียวถ้าเกิดใครทนไม่ไหวเขาก็จะสักให้แค่นั้นนะไม่สักให้ต่อแล้วก็คือหยุดใครหยุดแค่นั้นก็มีหลายคนนะมันติดเราต้องการนี้เนี่ยเขาวาดรูปอยู่นานไหมวาดไม่นานมากนะเราแค่บอกเรฟเฟรนซ์เขาก็จะวาดออกมาให้ดูว่าชอบไหมใส่ปีกนิดนึงก็วาดมาใหม่ปุ๊บแล้วก็สักเลยแล้วก็ตูนสักก็ไม่ได้ขึ้นโครงด้วยก็สักแบบแฮนด์ฟรีแฮนด์อะฟรีแฮนด์เลยขึ้นไล่ขึ้นมาอย่างนี้แต่ที่นานนี้เพราะว่าดูหนังแล้วก็เดินออกไปทำนู่นทำนี่จริงๆสักนานมากแล้วเพื่อนไปให้กำลังใจเยอะมากพอเริ่มสักครึ่งทาง5 ชั่วโมงแล้วผมต้องบอกให้ทุกคนออกไปข้างนอกเถอะเพราะหน้าเหย่มากสีข้างมันเจ็บมากใช่แล้วผมแล้วต้องนอนท่านี้กลับบ้านเป็นตะคิวอีกเดี๋ยวกันนะคือโอ้โหไปมาคุณนี่สักเยอะมากเลยด้านสีข้างเนี่ยมิสเตอร์การ์ตูนเป็นคนสักให้รูปมังกรเนี่ยครั้งแรกเลยคือเพื่อนรุ่นพี่ที่ต่างจังหวัดเป็นคนสักให้แล้วก็แบ็กกราวด์ต่างๆพี่ยิ่งยังเติร์กเป็นคนทำให้แก้ให้แล้วก็พี่ยิ่งก็คือซัดมาทั้งหมดเลยไม่ตรงนี้เป็น Inception Inception ตรงนี้ Inception สยามใช่ไหมInception สยามไอตัวหน้ากากนี่ก็คือ Inception เหมือนกันแต่ข้างหลังเฉพาะยิ่งยังเติร์กทำให้ยิ่งเติร์กคือเฉพาะแถบหลังแต่ว่าอกกับแขนเนี่ยเป็นInception แล้วที่ผมเห็นเหมือนเป็นหน้าเสือนั้นอีกช่างหนึ่งคืออันนี้เพื่อนเหมือนกัน
เอาเป็นเพื่อนเราเหมือนกัน เพื่อน แต่ว่ามาหลังๆละ อันเนี้ยก่อน อ๋อก่อน อันนี้หลังแขนก่อน ก่อนที่จะมา มาแขนกับอก อ๋อแล้วทำไมถึงสักหน้าเสือตอนนั้น ปีเกิดแม่ อ่า แม่เกิดปีเสือ แล้วพอมีขาตรงนี้เป็นแพะปีเกิดปีแพะ เฮ้ยนี่ผมแม่งไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคุณแม่งสักเยอะ เอางี้ดูเนี่ยตอนนี้อยู่ในกองเนี่ยใครรู้บ้างว่าพอสลันสักเยอะขนาดนี้ฮะ ทุกคนแม่งแบบใช่เหรอวะใช่พอส แต่ดูจากนิสัยของคุณน่ะผมว่า ใช่ไหม ไม่แปลกถ้าคุณจะมีนะ คุณแม่งเป็นคนสนุกอ่ะ ใช่ ฉะนั้น ชอบแต่บางทีเนี่ย เออ สักไปสักมาคือชอบหลายแนวไงตอนเนี้ย เออ ในตัวเนี่ยหลายแนวมากญี่ปุ่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดมีไทบอลฝั่งนี้ด้วยไทบอลเป็น ใช่ เป็นสามเหลี่ยม เออ เป็นไทบอลตรงนี้ สักทั้งตัวเยอะขนาดเนี้ยมันต้องมีอันหนึ่งดิที่พอสชอบมากที่สุดแล้วมีความหมายกับตัวพอสมากที่สุด ขอลายหนึ่งขอลายห ก็ นึ่ น่าง จะเป็นลายนี้แหละฮะลาย มิสเตอร์การ์ตูนเนี่ยแหละ มิสเตอร์การ์ตูนนี่แหละเพราะว่าลายอื่นเนี่ยเราแค่ชอบลายมัน อ่า เฉยๆแต่อันเนี้ยคือแบบไปนั่งคุยกับการ์ตูนนะบอกว่า เออ เฮ้ยเราเป็นคนแบบไหน อืม เราแบบอยากทำอะไรด้วยตัวเอง อย่างความหมายอันเนี้ยก็หมายความว่าไม่อยากมีตัวช่วยรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะเดินไปสู่ความสำเร็จด้วยตัวของเราเอง อืม ในความหมายอันเนี้ยก็คือชอบลายนี้มาก ก็คืออันเนี้ยคือคัสตอมชีวิต ๆ พอส ต้อง เลย ชีวิตเลยอันนี้ใช่ อืม ถูกต้อง เยี่ยมมาก ครับผม มุมมองของศิลปะกับคำว่ารอยสักเนี่ยคุณมองมันยังไง จริง ๆ แล้วผมว่ารอยสักมันเป็นศิลปะนะ เออ บางทีคนภายนอกอาจจะมองว่าจะดูเป็นคนนิสัยไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยผมว่าไม่เกี่ยวหรอก อืม ไม่เกี่ยวเลยผมว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอะ ครับ เขาบอกอย่าวัดคนที่รอยสัก อืม เพราะขนาดคนที่มันเลวมันยังไม่สักอะไรเลย เออมันมามองแค่ตรงนี้ไม่ได้หรอก เข้าใจไหม ใช่ ถูกต้อง ทีเนี้ยก็ต้องยอมรับแหละ เราเป็นคนคนหนึ่งที่ตัดสินใจสักเร็วมาก ใช่ครับ ด้วยอายุของเรา ใช่ เรามีมุมมองนี้บอกน้องๆไงมั่ง จริงๆแล้วอยากให้โตกว่านี้อย่างผมเนี่ยสักเร็วเกินไปด้วย อืม นะฮะผมว่าเขาเรียกว่ามีงานทำที่มั่นคงก่อน ครับ แล้วอยากจะไปสักให้มันไม่กระทบงานดีกว่าเพราะบางทีถ้าเกิดเรารีบสักเกินไปทำราชการอะไรมันก็ไม่ได้ ถูกต้อง แต่ผมก็ยังขอยืนยันคำเดิมนะว่า คุณแม่งเจ๋งมากว่าคุณขอแม่สักจนได้ ได้ขอ และแม่คุณก็เจ๋งมาก ใช่ ให้คุณสักตอนเขาอายุตอนคุณอายุ 14 ขวบป่ะ สักตอน 14 ฮะ แล้วแม่คุณมีการบอกว่าเฮ้ยพอสอีกหน่อยพอสจะทำงานอะไรลูกผมว่าเขาคงเห็นแล้วล่ะเขาคงรู้แหละว่าคุณเป็นคนยังไง แล้วก็ ใช่ มันคงจะไม่ได้เอฟเฟกต์กับชีวิตคุณมากขนาดนั้น แต่ใครจะไปรู้อะถูกป่ะว่ามันจะเอฟเฟกต์หรือเปล่าว่าคุณก็โชคดี ครับผม และคุณก็เป็นพระเอกด้วยณตอนนั้นน่ะสักเยอะขนาดเนี้ยช่องเขาว่าไงบ้างอะ ช่องเขาไม่ได้ว่าอะไรบางทีเขาแค่แบบเวลาไปถ่ายเหรอทำหน้าเนี่ย เขาแค่บอกว่าเวลาถ่ายอะไรอ่ะปิดไว้หน่อยหลังๆมาก็ช่างมันโตแล้ว เออ เพราะเดี๋ยวนี้สังคมก็เขาไม่ค่อยอะไรมากเกี่ยวกับคนมีรอยสักแล้ว อืม สมัยก่อนก็ไม่ได้เนอะเห็นคนมีรอยสักก็ให้ดูเลอะเทอะอะไรอย่างงี้ มาถึงเนี่ยโปรเจกต์ต่อไปอยากสักอะไร โปรเจกต์ต่อไปเหรอ คิดไว้ป่ะ โอ้โห เยอะมีอีกเยอะ อันไหนลองเล่าให้ฟังที่ว่าตอนเนี้ยเท่าที่คิดไว้แบบว่าเพลินๆนะอยากทำอะไรบ้างตรงไหนอะไรยังไง โปรเจกต์ต่อ ถ้ามี ไป โอกาสนะ ถ้ามีโอกาสใช่ไหม อืม ถ้ามีโอกาสพอดจะทำครึ่งตัว เพราะตอนนี้แขนอกใช่ไหม เออ ครึ่งตัวคือครึ่ง นี่ทางช่องกับผู้จัดเขาฮะเสียงเนี่ยจะเข้าไมค์ผมอยู่แล้วนะคือแบบฮะได้ยังไงวะ ยังไม่ตักไง แต่ว่าอยากได้ครึ่งตัวเพราะว่าตอนนี้มันครึ่งหลัง อืม มาอกแล้วอยากได้ครึ่งเนี้ยทั้งแขนครึ่ง อืม ใช่ โอเคก็คือเป็นแนวญี่ปุ่นมาครึ่งตัวยาว ทั้งตัว เล เลย ย ใช่ อืม ถ้าไม่ทำงานแล้วจะไปนี่แล้วถึงนี่แขน นี่ถ้าเกิดไม่ติดเป็นพระเอก ใช่ถึงคงไปนี่ ก็ แหละ หันมาเล่นเป็นผู้ร้ายบ้างก็ได้นะนี่สักมาเยอะ เป็นผู้ร้ายดีกว่า เราขอเลยดิ นี่สักมายังติดเลยเนี่ยมันแหว่งไปครึ่งนึงอ่ะผมแหว่งไว้เพราะว่าเวลาใส่เสื้อมันจะได้ไม่เห็นไง อ๋ออย่างน้อยยังมีสปิริตในการเป็นนักแสดงก็คุณเนี่ยเนี่ยมาขนาดนี้ใส่เสื้อแขนสั้นปุ๊บปิดพอดีไม่เห็นไง เฮ้ยพอสทรงมันยังไม่ได้น้อง มันต้องต่อลงมา คือตอนนี้มันแบบทำไมแขนมันกุดวะ นี่มันสลิปกุดมันไม่ได้สลิปมันต้องอย่างนี้ มันต้องมาแบบอย่างน้อยก็มาตรง ใช่ นี้ ใช่ป่ะอย่าไปสนใจเขาเลยนะเราเป็นพระเอกมากี่ปีแล้ว 10 พอแล้ว10 ปีอะ พอแล้วทำอย่างอื่นดีกว่า ทำอย่างอื่นดีกว่า ดี สุดท้ายนี้อยากให้พอสฝากอะไรกับแฟนๆของเราหน่อยแฟนรายการ ฝากอะไรครับ ฝากอะไรก็ได้พอสอยากฝากอะไรเพราะว่าฝาก ฝากอะไรก็ได้นะฮะก็ฝากไว้สำหรับ เอา ได้ ฝากละคร ฝากละครได้ ฝากเกี่ยวกับรอยสักก่อน เออ ก็สำหรับคนที่อยากสักนะผมว่า
รอให้ถึงช่วงอายุที่สมควรก่อน แล้วค่อยไปสักนะฮะมีงานทำที่มันมั่นคงก่อน ครับ ถึงจะค่อยไปสักดีกว่านะ อืม ครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ฝากละครแล้วกันนะครับผมสุภาพบุรุษชาวดินนะครับผม ก็กำลังสนุกเลยช่วงนี้ครับรับรองว่าเข้มข้นแน่นอนนะฮะฝากพอไปด้วยนะฮะในเรื่องอาจจะไม่มีรอยสักนะครับผม อ่ะถ้าคุณชอบคนที่ชอบรอยสักจริงๆอ่ะ ครับ แล้วสมมุติว่าเขาอ่ะอาจจะไม่ได้สนใจละคร แต่ผมว่าถ้าเขาดูคลิปของเราคลิปเนี้ยผมว่าเขาจะต้องรักคุณเลย ฮะ เพราะคุณแม่งถือว่าเป็นชาวสักคนหนึ่งเลยอ่ะ ฮะชอบ ซึ่งโอ้โห สุดยอด อ่ะ ขอบคุณมาก กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ วันนี้ขอบคุณมากพอ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผมสุดยอดว่ะ ยังไงบ้างไงไหนเล่า ไม่เด็กๆก็ เออ วัยรุ่นไงว่า10กว่าๆไง เออ มันมีก็สักของอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่แล้วก็มีสักที่มือสัก ไอ้แบบลง ลงยัน ลงยันน้ำมัน ล เงี้ย ง เหร ยั อน น้ำมันมีนะ ข้างเขียนว่าอะไร ข้างขวาหมัดธนู หมัดธนู ข้างซ้ายหมัดจับ จริงป่ะ เด็กๆไงอันนี้เด็กๆจะไปทำตามนะครับ เด็กๆไง เออ สักไว้เผื่อว่าเวลามีเรื่องให้ได้ต่อยแรง แล้วมันแรงไหม ๆ แรงแตกพี่ เอ้ยนั่นปากเลยเหรอ มือ สุดยอดดิแล้วหัวเขือเลย หัวนี่คือแบบไปกับเพื่อนเลย เออ นี่พระสักให้นะ เออ พระที่จันทบุรีฮะ เออ เวลาไปก็ต้องโกนหัว แล้วเป็นน้ำมันเหมือนกัน เป็นน้ำมันแต่ เออ ตอนสักหัวสักเยอะมากนะสักมาอย่างเงี้ยแล้วก็มีขลับตรงนี้ใช่ โอ้ ใช่สักหัว นี่จอมขมังเวทภาคต่อไปนี่ต้องคุณเลยผมว่า ครบโอ้ยจำคาถาไม่ค่อยได้แล้ว แต่จำได้เลยคงทั้งนั่งคงทั้งยืนคงทั้งหลับคงทั้งตื่นคงทั้งกลางคืนทุกอย่างมันมีจริงๆ เวลาจะไปเนี่ยมันต้องท่องก่อน โดนตีไม่แตกครับผมแต่ปูดเป็นลูกมะนาวเลย เฮ้ยแล้วมันมีอะไรอีกวะ คือคุยกับคุณเนี่ยนะ ตอนแรกเนี่ยผมบอกผมขอกองเขาบอกครึ่งชั่วโมงพอละ นี่คือแม่งคุยเป็นชั่วโมงยังไม่จบเลย มัน ฮะมีอะไรก็มีอะไรที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ขำ ขำๆเหรอ ๆเออ มีปลาไหลไงปลาไหลเผือก ยังไง ปลาไหลเผือกเขาสักไว้เวลาแบบสมมติเราจะโดนคนล็อกเราจะลื่น อ๋อ จริงสักที่ขาปลาไหลเผือกจริงๆที่ขาฮะลื่นล้ม นี่แขนแม่งหักเลย ไม่น่าสักปลาไหลเผือกเลย ล้มเลยแล้วแต่สมัยก่อนพวกสักของนี่เยอะมาก ประสบ แล้ กาว ร ก็ ณ์ ไปร่วมงานกับเขาด้วยนะมันมีงานแบบทรงอ่ะ อ๋อที่แบบว่ามาเต้นลิงเต้นอะไรกัน แต่เรา คุณ ไม่ รู้สึก เป็น ไม่เป็นใช่ไหม ไม่เป็นแต่เราก็รู้แต่รู้สึกถึงรอบข้างนะ มันคือพลังตรงกันทั้งนั้นเลย ใช่ ใช่ไหม รู้สึกแต่ว่าไม่เป็นเหมือนคนข้างหน้าเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมาแล้วมาเชิญธงเอ้ยกูก็มีนี่ทำไมไม่ขึ้นวะสงสัยท่านไม่ว่างท่านไปขึ้นคนอื่นอยู่ พอละสุดยอดจริง